ผมท่านราวีนะครับเป็นท่านองค์กรภาคเกษตรกรนะครับการปัญหาการซื้อสินค้าเนี่ยมันก็เป็นประเภทนี้ผมไม่ได้ฟังเลยเข้าว่าประเภทมันก็เรื่องจริงมันไม่ได้มาแต่ว่าจะเป็นเรื่องจริงมันมีมาในโอกาสประเภทนี้มันก็มีกบฏมาหลายอยู่แล้วแต่กับผมสามารถแก้ปัญหาได้ผมว่ามันน่าจะมีตั้งองค์กรขึ้นมาจากหลายภาคส่วนร่วมกันแล้วก็ให้มีอำนาจเด็ดขาดในการเข้าไปตรวจสอบนะครับในการหาตัวเราอันนี้นะครับว่ากกตตอนนี้ทำงานไม่ได้เรื่องอะไรนี่ครับตรงนี้ครับผมยังทำยังเป็นประเภทอะไรที่กกตไม่ได้หลังเลยที่ผ่านมาเรื่องสวมีคนแจกเงินที่อยู่ประมาณ2 เบอร์ละ20 บาทได้เป็น2 บาทนี่คือท่าที่ของพี่น้องประชาชนในประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ครับการแก้ปัญหากับผู้ใส่กฎหมายนะครับผู้ที่บังคับใส่กฎหมายนะครับเพราะว่าต้นหน้าการนำไปนะจะต้องให้ความเป็นธรรมตรงไปตรงมานะครับผมมีการดีเบือนนะครับอันนี้คือผู้ใส่กฎหมายขั้นที่สุดได้ว่ามีความผิดอีกก็ต้องลงโทษจำคุกเลยจำคุกครับทั้ง2 ฝ่ายทั้ง2ผู้ซื้อผู้ขายผู้ขายเสียหายปีนึงคือท่านมีบ้างเลยเป็นครับเยอะปีละ5 ปีแล้วเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมไปนิดหน่อยนะไม่เกิดเรื่องร้ายเท่าบาท10 บาทนะครับอันนี้คือความผิดของผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม